ข้างนอกมันเย็นค่ะอยู่ข้างในบ้านดีกว่าอุ่นกว่าเนาะเฮ้ยก็ป๊อปกับฟิลิปเนี่ยคือเราไม่มีลูกกันใช่ไหมคือตัดสินใจวางแผนคือว่าไม่เอาลูกแต่ก็อีกละค่ะถึงมีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาดูแลเราโมงหนึ่งประมาณ38ต่อชั่วโมงคือถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็คือคูณ2ค่ะวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่นะคะทำไปจนขายอมเหนื่อยอยู่กับฟิลิปมันก็ดีนะคะเพราะว่าเราช่วยกันทำงานค่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาคอยบริการอย่างเดียวมันไม่ใช่เหมือนมีสามีเป็นคนไทยซึ่งเราจะต้องเซอร์วิสทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่นะคะถ้าเราไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเอาครอบครัวพ่อแม่ป๊อปเนี่ยก็คือเหมือนกันแม่ป๊อปก็ทำทุกอย่างนะคะออกทำงานหาเงินเลี้ยงลูกทำกับข้าวทำงานบ้านทำทุกสิ่งนะคะส่วนพ่อป๊อปทำอะไรนั่งส่องพระค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันในเมลเบิร์นนะคะซึ่งวันนี้อากาศวันนี้เย็นมากอากาศณตอนนี้นะเช็คให้เลยนี่นะคะ8 องศาค่ะแล้ววันนี้อากาศมันก็จะอุ่นที่สุดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ11 องศาเดี๋ยวป๊อปจะให้ดูบรรยากาศณตอนนี้นะคะที่หน้าบ้านเลยเห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศหน้าบ้านเลยนะคะจะแบบชื้นๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันฝนตกค่ะเมื่อเช้านี้แต่จริงๆตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะวันนี้จริงๆฟิลิปเขาก็ชวนป๊อปไปกินข้าวเช้าข้างนอกกันนะคะแต่ว่าป๊อปมีความรู้สึกว่าอากาศมันไม่ค่อยดีก็เลยว่าทำกับข้าวกินกันเองดีกว่าก็เลยว่าจะทำเบรคฟาสต์นะคะวันนี้ก็เลยให้เขาไปซื้อพวกของที่เราจะมาทำเป็นอาหารเช้ากันมะนาวนะคะนี่ค่ะนี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆนะคะพวกผักพวกอะไรอย่างนี้นะคะปูโน่ไปทำอะไรข้างนอกลูกเข้ามาข้างในบ้างลูกมาให้เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ยค่ะให้ปูโน่เขาก็ชอบออกไปข้างนอกอากาศข้างนอกมันเย็นค่ะอยู่ข้างในบ้านดีกว่าอุ่นกว่าเนาะเว้ยนั่งนี่โอเคค่ะเราก็เริ่มกันเลยนะคะอยู่ที่นี่นะคะเราจะไปทานข้าวข้างนอกทุกมื้อมันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะด้วยแล้วก็อีกอย่างก็คืออากาศมันไม่ค่อยดีค่ะเป็นไปข้างนอกก็ต้องแบบเฉยแฉะขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วก็เดินลงบางทีก็ฝนตกค่ะมันก็ไม่เวิร์กเนาะก็จะมีขนมปังนะคะเดี๋ยวเราก็อาจจะไปเอาขนมปังไปปิ้งแล้วก็จะมีสปินิชนะคะนี่ก็จะเป็นมะเขือเทศค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเห็ดนะคะจะเป็นหัวแบบนี้นะคะเขาทำอาหารเช้าจริงๆอาหารเช้าทำไม่ยากค่ะทำกินเองก็ได้ก็จะเป็นออนเนียนนะคะเนี่ยสามีซื้อมาผิดละบอกให้เอาเรดออนเนียนมาเป็นหัวสีแดงอันนี้มันเป็นออนเนียนทำกับข้าวโอ้ยสั่งอะไรไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็มีอะโวคาโดด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะไม่ยากป๊อปทำสิ่งที่ป๊อปจะทำเนี่ยจะทำแบบง่ายๆจะไม่ทำอันนี้มันยุ่งยากเนาะคือตอนเนี้ยจริงๆปกติเมื่อก่อนนะคะป๊อปก็เคยแบบมีไข่ด้วยนะคะเป็นแบบทำเป็นออมเล็ตหรือว่าจะทำเป็นบอยเอ็กซ์นะคะเขาเรียกว่าอะไรโพชเอ็กมันก็คล้ายไข่ต้มแต่เราจะไม่ต้มทั้งเปลือกนะคะเราจะเอาไปต้มในน้ำเดือดแล้วเราก็จะคนแล้วมันก็จะกลายเป็นโพชเอ็กนะคะแล้วก็อาจจะแบบมีแฮมด้วยแต่ว่าตอนนี้การกินของป๊อปมันเปลี่ยนไปแล้วป๊อปไม่เน้นกินเนื้อสัตว์แล้วนะคะตอนนี้คือป๊อปหันมากิน plant based นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยป๊อปเริ่มหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นก็จะพยายามตัดพวกเนื้อสัตว์ออกไปนะคะพวกไข่พวกไก่พวกชีสพวกแฮมอะไรพวกนี้คือจะไม่กินเลยพวกอาหารแปรรูปนี่คือไม่กินเลยนะคะแต่บางครั้งถ้าอยากมากๆก็อาจจะแบบกินนิดนึงก็แบบให้มันแบบหายอยากแต่ว่าก็จะไม่เน้นกินให้มันเป็นอาหารแบบเป็นอาหารหลักเป็นประจำเพราะว่ามันไม่เฮลตี้ค่ะของพวกนี้ตัดได้ก็ตัดนะคะพวกนี้นะคะ
คือจะเน้นกินผักผลไม้ซะส่วนใหญ่นะคะตอนนี้เนาะมันก็ง่ายนะคะกับการที่เราทำอาหารทานเองเพราะว่าเราสามารถควบคุมได้ว่าเราอยากจะกินอะไรไม่กินอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกน้ำมันอะไรเงี้ยคือป๊อปก็พยายามทำให้มันน้อยที่สุดก็คือไม่ใส่เยอะพยายามใส่ให้น้อยที่สุดเพราะว่าฟิลิปเขาก็อายุเยอะแล้วค่ะอายุเขาเริ่มเยอะโรคต่างๆมันก็เริ่มมานะคะไม่ว่าจะเป็นโรคความดันหัวใจเบาหวานอะไรพวกนี้คือป๊อปแบบเป็นแคร์เลอร์ใช่ไหมก็คือเราจะรู้เลยว่าคนที่เราดูแลคือเขาสุขภาพไม่ค่อยดีในบ้านปลายชีวิตตอนเขาแก่แล้วอย่างเงี้ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพวกโรคภัยต่างๆเนี่ยมันเกิดมาจากอาหารที่เรากินทุกวันเนี่ยค่ะคืออะไรที่เราสามารถเลี่ยงได้เราควบคุมได้เราก็ควบคุมค่ะเพราะว่าคือเอาจริงๆนะคะไม่อยากที่จะแก่ไปแล้วต้องไปนอนติดเตียงหรือว่าคือไปไหนมาไหนไม่ได้อันนี้ก็คือชีวิตคุณภาพมันก็จะต่ำลงถูกไหมคะสู้แบบแก่แบบมีคุณภาพแล้วก็ได้ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างนี้ดีกว่าค่ะไม่เป็นภาระลูกหลานแล้วก็ป๊อปกับฟิลิปเนี่ยคือเราไม่มีลูกกันใช่ไหมคือตัดสินใจวางแผนคือว่าไม่เอาลูกเพราะว่าคือด้วยสภาวะเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยนะคะคือการไม่มีลูกน่าจะสบายมากกว่าเพราะว่าป๊อปเห็นเพื่อนๆหลายๆคนที่เขามีลูกกันเนี่ยเขาก็จะมาบ่นนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนต้องทำงานด้วยแล้วก็ต้องแบ่งเวลามาดูแลลูกด้วยเงี้ยคือมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายค่ะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะฟิลิปเขาก็อายุเยอะแล้วจะมาให้มานั่งเลี้ยงเด็กเล็กๆก็คงไม่โอเคอะค่ะและอย่างป๊อปก็ไม่ใช่สายรักเด็กสักเท่าไหร่นะคะก็คือชอบชีวิตอิสระมากกว่าก็เลยเลือกที่จะไม่มีลูกก็เลยมีบูโน่แค่นี้ก็คือพอแล้วค่ะบูโน่ก็เปรียบเหมือนลูกชายนะคะตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตง่ายๆชิลๆกัน2คนตายายก็คือบ้านปลายชีวิตไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องเป็นห่วงใครไม่ต้องลำบากใครแล้วก็ไม่ต้องหวังให้ใครมาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องวางแผนชีวิตตั้งแต่ตอนนี้เลยนี่เพราะว่าถ้าอีกหน่อยเราแก่ตัวไปเราไม่มีคนดูแลแต่ก็อีกละค่ะถึงมีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาดูแลเราเพราะว่าวันหนึ่งเขาก็ต้องดูแลตัวเองถูกไหมคะอย่างป๊อปอย่างเงี้ยป๊อปก็ไม่ค่อยได้ดูแลพ่อดูแลแม่อาจจะช่วยเขาบ้างในเรื่องของ financial เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาติดขัดเราก็ช่วยเขาบ้างแต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยเขาได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเราก็ยังต้องดำเนินชีวิตของเราด้วยคือก่อนอื่นเนี่ยล้างผักก่อนเลยค่ะคือป๊อปก็จะเอาน้ำใส่น้ำไว้นะคะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผักอันนี้เขาเรียกว่าสปินิชนะคะใส่ลงไปเลยคือว่าพวกผักพวกนี้มันจะมีพวกทรายติดอยู่นะคะต่อให้ดูเหมือนมันสะอาดแล้วนะคะจริงๆเขาทำมามันก็สะอาดมาประมาณนึงแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังมีขี้ทรายอะไรอยู่เวลาเราทานอย่างเงี้ยมันเวลาเคี้ยวถ้าไปโดนทรายอะไรเงี้ยมันจะแบบมันไม่โอเคอะค่ะจริงๆวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคะแต่ป๊อปอะต้องไปทำงานตอนบ่ายนะคะงานที่ป๊อปทำเนี่ยมันจะเริ่มประมาณบ่าย3 โมงช่วงเช้าป๊อปก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาอยู่กับฟิลิปบ้างนะคะวันเสาร์อาทิตย์เพราะว่าฟิลิปเขาจะหยุดงานวันเสาร์อาทิตย์คือเขาทำงานวีคเดย์ก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้วเขาก็หยุดเสาร์อาทิตย์แต่ว่าอย่างป๊อปเนี่ยป๊อปจะทำงานวันเสาร์อาทิตย์ซะส่วนใหญ่เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจ่ายเยอะกว่าค่ะคือจ่าย2 เท่าของค่าแรงปกติอย่างเช่นสมมุติว่าเขาจ่ายให้ป๊อปตอนนี้ใช่ไหมคะเรทชั่วโมงนึงประมาณ38ต่อชั่วโมงคือถ้าเป็นวันอาทิตย์เนี่ยก็คือคูณ2ค่ะถ้าเป็นวันเสาร์เนี่ยก็คือจะคูณ 1.5 เท่าก็น่าจะประมาณ50 กว่าบาทมั้งถ้าเกิดเป็นวันอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้ววันนี้ป๊อปทำ7 ชั่วโมงก็คูณไปอีก7ค่ะนั่นแหละค่ะรายได้มันดีช่วงวันเสาร์อาทิตย์ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานวันเสาร์อาทิตย์ที่นี่นะคะทำไปเถอะค่ะยอมเหนื่อยยอมที่จะก็คือแลกกันนะคะเราจะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากแต่เราก็จะได้ค่าแรงมากมันก็ดีกว่าเราไปเสียเวลาทำงานวีคเดย์นะคะจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยมันได้แค่เท่าเดียวคือทำเสาร์อาทิตย์คือทำวันเสาร์วันอาทิตย์มันคุ้มกว่าเราไม่ต้องเสียเวลาเยอะเราอาจจะไปหยุดวันวีคเดย์แทนอย่างเงี้ยค่ะปกติตอนนี้ป๊อปก็หยุดทุกๆวันพุธซึ่งวันพุธปกติป๊อปก็จะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็
นัดกันไปทานข้าวบ้างอะไรบ้างเพราะว่าวันพุธคือฟิลิปเขาก็ทำงานถูกไหมคะดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ของป๊อปก็คือใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะก็ดีนะคะเราก็จะได้มีเวลาเป็นส่วนตัวของเราด้วยแล้วส่วนวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยคือตอนเช้าป๊อปก็ยังมีเวลาอยู่กับเขาแล้วก็ทำอะไรทานกันอะไรเงี้ยหรือไม่เราก็อาจจะออกไปทานข้าวข้างนอกกันแบบเนี้ยค่ะโอเคมีมีดอยู่ตรงนี้คือเราก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะในการทำจริงๆนะเราทำกินเองก็ได้ค่ะอาหารเช้ามันไม่ได้ยากแต่เวลาเราไปทานข้างนอกอ่ะมันก็คือได้แค่บรรยากาศแต่ณวันนี้อากาศมันไม่ดีมันก็ไม่คุ้มที่จะไปทานข้าวข้างนอกใช่ไหมคะทำกินเองดีกว่าค่ะแล้วก็ได้กินผักสดๆด้วยแล้วก็เราจะทำปริมาณเยอะขนาดไหนก็ได้มันก็ขึ้นอยู่กับเราใช่ไหมคะเราไปทานร้านอาหารอย่างเงี้ย เราก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาเลยเขาจะใส่อะไรให้เราบ้างเราก็ไม่รู้มันจะแบบจะเฮลตี้ไหมจะแบบใส่น้ำมันเยอะขนาดไหนเนยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนยมันก็ไม่เฮลตี้ก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะพวกนมเนยพวกนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพค่ะมันเป็นไขมันทรานแฟตเนี่ยมันจะไม่ดีต่อร่างกายนะคะมันจะทำให้หลอดเลือดเราอุดตันซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุของการเป็นโรคต่างๆในอนาคตอย่างเช่นโรคหัวใจโรคความดันโรคอะไรนะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะพวกนี้มันเป็นโรคเกี่ยวกับพวกนับไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดซึ่งเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะดีกว่าที่เราจะมาคิดแก้ไขตอนที่มันสายไปแล้วอย่างเงี้ยตอนที่หมอบอกว่าคุณห้ามกินนั้นห้ามกินนี่คือถึงตอนนั้นอ่ะมันยากละค่ะเพราะว่าเราติดนิสัยแหละนี้เราคิดว่าเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองเราหันมารักษาตัวเองไม่ต้องให้หมอมาบอกเราค่ะเรารู้ตัวเองว่าเราควรต้องทำอะไรแบบนี้ดีกว่าค่ะมันเหมือนเป็นการสมัครใจทำเองมันก็รู้สึกดีกว่าที่จะมีคนมาบังคับให้เราทำถูกไหมคะนิดหนึ่งคนละลูกก็เห็ดนะคะก็ล้างน้ำนิดหนึ่งนะคะเห็ดพวกนี้มันไม่ได้สกปรกมากเพราะว่าเนี่ยค่ะเขาก็มีการตัดแต่งมานิดนึงละก็ไม่ได้แย่เราก็แค่ล้างเอาฝุ่นเอาทรายออกเท่านั้นเองค่ะเคล็ดลับของการทำหัวหอมเลยนะคะคือถ้าจะไม่ให้มันแสบตาเนี่ยคือเคล็ดลับของป๊อปก็คือว่าเราจะปอกเปลือกไม่ใช่ค่ะปอกเปลือกผ่านน้ำนะคะเพราะว่าคือไอ้พวกหัวหอมเนี่ยมันทำให้เราแสบตาเวลาเราปอกเปลือกผ่านน้ำแบบเนี้ยคือไอของหัวหอมอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นมาถูกตาเราอะค่ะเราก็จะไม่แสบตาเวลาที่เราหั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขั้นตอนของการทำหัวหอมเนี่ยทุกคนร้องไห้แน่นอนแต่ป๊อปก็คือค้นพบเคล็ดลับอันนี้มาก็คือสบายมากเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเราจะต้องแสบตาในการทำกับข้าวนะคะเพราะว่าถ้าเวลาเราทำกับข้าวแล้วเรารู้สึกทรมานอ่ะมันก็ทำให้เราไม่อยากทำถูกไหมเรื่องหัวหอมเนี่ยเราก็ป๊อปก็จะหั่นเอาไว้ก่อนแค่นี้ก็ได้แล้วก็ส่วนมะเขือเทศเราก็แค่หั่นครึ่งไว้ค่ะเวลาเราไปทำมันก็จะได้ง่ายๆนะคะในการที่เราจะทำอาหารเช้าเนี่ยมันก็จะมีเนยเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะจริงๆมันก็ไม่เฮลตี้หรอกแต่ว่าใช้นิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้แบบใช้แบบทุกอย่างอย่างเช่นอย่างบางคนอย่างเงี้ยจะทานเป็นโทสต์นะคะแบบขนมปังปิ้งก็ต้องทาเนยจะกินอะไรก็ต้องทาเนยอย่างเงี้ยก็คืออันนี้ไม่โอเคป๊อปก็ไม่ได้ทำแบบนั้นก็คือจะเอามาเป็นส่วนประกอบของการทำอาหารแต่ก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะต้องขั้นแรกเลยค่ะเปิดไฟก่อนนะคะของป๊อปก็จะใช้ประมาณไฟกลางนะคะทั้ง2 อันเลยทำพร้อมกันต้องเปิดที่ดูดควันด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยควันขโมงแน่เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านคือเราปิดประตูปิดทุกอย่างหมดใช่ไหมคะเวลาทำกับข้าวอย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดที่ดูดควันด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลิ่นอะไรพวกนี้มันก็จะติดบ้านพอเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเลยเราก็จะใส่แบบนี้แล้วค่ะอันนี้ก็คือเราใช้สำหรับในการเหมือนกับย่างมะเขือเทศนะคะ
อันนี้ป๊อปก็จะทำเป็นผัดสปินิชนะคะ กระทะนี้แยกไปเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ปนกันเนาะแล้วเราก็รอให้ชีสมันละลายนิดนึงนะคะก็พอได้ที่แล้วใช่ไหมเราก็วางมะเขือเทศไปเลยย่างไปเลยนะคะจะได้สุกพร้อมกันทีเดียวแล้วก็พวกออนเนียนพวกนี้นะคะก็ใส่ไปเลยค่ะง่ายๆค่ะส่วนพวกอันนี้ก็เห็ดใส่ได้ก็ใส่ค่ะเดี๋ยวนะใส่สปินิชก่อนเดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปป๊อปทำหมดเลยอ่ะเพราะว่าป๊อปชอบทานผักเพราะว่าพวกผักสปินิชถึงเวลามันก็จะยุบตัวค่ะมันก็จะไม่เยอะหรอกจริงๆเห็ดเนี่ยเราจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะสุกยากเสร็จแล้วปุ๊บเราก็รอให้มันสุกก่อนนะคะระหว่างนี้เราก็ไปปิ้งขนมปังกันค่ะโอเคปิ้งขนมปังกันก่อนนะคะนี่ก็เป็นที่ปิ้งขนมปังนะคะโอเคเดี๋ยวป๊อปจะปิ้งขนมปังรอเลยในระหว่างนี้นะคะเห็นนะคะเมื่อกี้ที่เยอะๆตอนนี้เหลือแค่นี้ก็เป็นพวกออนเนียนนะคะโทเมโต้แล้วก็มัชรูมเราก็จะมาจัดจานกันนะคะก็คือนี่เลยก็จะไว้มุมนี้นิดนึงทำให้มันแบบเหนือหน้าทานนิดนึงนะคะเห็นไหมพอมาใส่จานแล้วก็เหลือไม่เยอะอันนิดเดียวนี่เลยแล้วก็มาจัดจานเนี่ยปิดไฟเลยนี่นะคะอะโวคาโดก็ไม่ยากค่ะแล้วก็หั่นแบบนี้เลยนะคะวิธีการทำอะโวคาโดนะคะเราก็หมุนแบบนี้นิดนึงนะคะก็ได้ละพอเราได้ครึ่งแบบนี้ใช่ไหมเราก็หั่นอีกครึ่งหนึ่งหั่นครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะเสร็จปุ๊บเนี้ยเราก็มาลอกเปลือกเลยค่ะนี่ลอกเปลือกนะคะเสร็จปุ๊บในส่วนอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะเราก็เอามีดเฉาะอย่างนี้เลยเราก็หมุนเห็นไหมแค่นี้เองง่ายนิดเดียวขนมปังแล้วส่วนใหญ่แล้วป๊อปจะชอบใส่อันนี้ค่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าคาราเมลไลซ์ออนเนียนนะคะมันจะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะรสชาติมันก็จะหวานๆนะคะเราก็จะมาใส่ขอบจานนะคะแล้วเราก็มันก็เหมือนคล้ายๆเป็นซอสอะค่ะมาใส่ไว้แบบนี้นะคะนี่นะคะฟิลิป ทานอาหารนี่ก็จะเป็นทีนะคะนี่เลยมันก็ออกฟ้าๆนิดนึงนะคะเหลืองๆฟ้าๆนะพอเวลาลินออกมาแล้วมันก็จะแบบน้ำเงินนิดนึงนะคะหอมมากเลยค่ะ thank you Come on, Bruno, you want to go pee pee? เห็นไหมฟิลิปเขาก็ช่วยนะคะเก็บจานเราเป็นหน้าที่ทำเขาก็มีหน้าที่เก็บค่ะอันนี้แฟร์ค่ะอยู่กับฟิลิปมันก็ดีนะคะเพราะว่าเราช่วยกันทำงานค่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาคอยบริการอย่างเดียวมันไม่ใช่เหมือนมีสามีเป็นคนไทยซึ่งเราจะต้องเซอร์วิสทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่นะคะถ้าเราคบกับคนต่างชาติแบบเนี้ยคือเราจะช่วยกันทำทุกอย่างค่ะซึ่งป๊อปคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคะสำหรับชีวิตคู่ที่เราอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องทำงานมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะคะเพราะว่าณสมัยเนี้ยผู้หญิงและผู้ชายเราก็หาเงินเข้าบ้านเหมือนกันดังนั้นงานบ้านมันก็ควรจะต้องแชร์กันถูกไหมคะโอเคทานเสร็จแล้วก็มาล้างจานนะคะเดี๋ยวต้องขอเกริ่นก่อนนะที่ป๊อปบอกว่าป๊อปไม่ได้หมายถึงว่าการมีสามีเป็นคนไทยมันไม่ดีนะมันก็ดีเพียงแค่ว่า
วัฒนธรรมไทยอ่ะอย่างที่เรารู้กันอ่ะก็คือว่าผู้หญิงอ่ะมีหน้าที่ดูแลปฏิบัติผู้ชายถูกไหมเคยเห็นหนังสมัยก่อนที่เขาย้อนยุคอ่ะก็ผู้หญิงเขาก็จะปฏิบัติท่านเจ้าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นไม่ต้องยกตัวอย่างกายเอาครอบครัวพ่อแม่ป๊อปเนี่ยก็คือเหมือนกันแม่ป๊อปก็ทำทุกอย่างนะคะออกทำงานหาเงินเลี้ยงลูกทำกับข้าวทำงานบ้านทำทุกสิ่งอะค่ะส่วนพ่อป๊อปทำอะไรนั่งส่องพระค่ะเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยอะบางอย่างมันก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอะค่ะซึ่งป๊อปไม่ค่อยโอเคตรงนั้นเนาะป๊อปก็เลยมีความรู้สึกว่าการมีสามีฝรั่งอะมันก็ไม่อยากบอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่มันก็ดีกว่าจริงๆอะค่ะไม่อยากจะพูดว่าใครดีกว่าใครนะคะแต่ว่าเท่าที่ป๊อปเจอและสัมผัสมาคือฝรั่งเขาจะแฟร์ค่ะทุกอย่างก็คือจะแบ่งการจะหารกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะชีวิตป๊อปก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันหยุดนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเนี่ยก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะแล้วอยากให้ป๊อปทำคลิปอะไรก็บอกได้นะคะเพราะว่าบางทีป๊อปก็ไม่รู้หรอกว่าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องอะไรแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบแล้วก็ถูกใจคลิปนี้นะคะยังไงป๊อปก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ